อุ้ยนี่แพะมาแพะยังมาพี่ยังมาพี่หาแจ้งไหนอันวังนึงเนี่ยยกมาถูดมาเป็นการักกินีมันบอดีได้บัดนี้พามาเป็นสิริมงคลอีฝ่ายมึงบ่ตายคุณนิมนต์จักหน่อยก่อนเจริญพรนมัสการพระคุณเจ้าไหนทางไปบ้านยายฝ่ายนิมนต์นี่นะครับนิมนต์หลูป่วงหลวงปู่นิมนต์ผู้ข่ยายฝ่ายแกเป็นอะไรตายยังไม่ตายเขาเป็นอะไรเขาบ่สบายเขากินยาระบายเขาบ่สบายเขาไม่สบายทำไมไม่พาเขาไปขี่ชิงช้าโอ้ยเขาป่วยเขาเปื่อยไข่ทั้งป่วยทั้งไข่ป่วยไข่โอ้เข้าใจแล้วล่ะโอ้ป่วยทั้งไข้ว่าไอ้แห้งมันบ่ได้ยินมันกายเขาเป็นมากี่วันแล้วล่ะ7-8 มื้อ7-8เป็น15อะไร15บนล่างนี่แหละตัวมันหลวงพ่อเจ้าขาอะไรนะโยมเป็นคนที่ไหนทำไมถึงเบาไทยคล่องแต่ฉันก็ไปไหนก็เป็นคนอยู่กรุงเทพก็เป็นคนไปอีสานก็เป็นคนคือเก่าคือเบาอีสานนอเจ้าขาเอ้ยอันแล้วบัดนี้หลวงพ่อนี่เป็นคนวัดไหนอาตมาไม่ได้อยู่ตามวัดไปเรื่อยๆอาศัยไปตามตลาดตะลีไปอย่างนั้นแหละโอ้เข้าใจแล้วสงสัยหลวงพ่อนี่จะเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าไม่เชิงไปเข้าใจจังไดจังว่าเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าเอาดูหนาทันคือลิงนี่เนาะคือจิมักฉันจะมักใหม่นะทุกท่าอยากอะไรก็กินอันนั้นแหละโยมจ๋าอาตมายืมปากหน่อยจะเอาไปทำอะไรจะเอาไปทำเป็นสถานีจอดตีนไหวพระนักเลงก่อนใจฝ้ายจำอาตมาได้ไหมรู้ไหมว่าใครเป็นอาตมาดิฉันรู้อยู่ว่าใครเป็นอาตมาใครเป็นอาตมาลิงเป็นอาตมาโยมจ๋าไปเอาหมาออกจากปากหน่อยแซะว่ามันมีจักตัวเลย4 ตัวโรคยายฝ้ายเป็นนี่สงสัยว่าเป็นหามไส้ไส้ลงหามไส้ลงหามไม่อย่างงั้นมันก็เป็นลามเป็นโรคตับแล้วนี่มันเน่าแล้วนี่เหม็นทำไมมันเน่าหลวงพ่อเป็นพระเป็นเจ้าทำไมมาพูดมุสาอย่างนี้ไม่ได้มุสาน้องฉันเป็นไข่อยู่7-8 วันมันจะมาเน่ามาเปื่อยยังไงไอ้เหม็นมันบ่ได้เหม็นอีฝ่ายได้เดี๋ยวนี้มันเหม็นอะไรฉันโต๊ดกินมะขามหวานหลายยังวะเอาเลยเอาตดมาใส่พระเลยโอ้ขอโทษไอ้ฝ้ายจ้าศพเจ้าดิฉันจองแล้วนะเป็นพระเป็นเจ้าจังจะบอกเรื่องนี้บัดก็บอกจังสี่แหละเนาะคนบอกท่านตายมาหาจองแล้วถ้ายายฝ้ายไปตายไปเนี่ยไม่ต้องมุ่นพระวัดอื่นโอ้ยพระอยู่แถวนี่มือบ่อยากอยู่แถวหลาดพร้าวไม่ต้องเอาฉันจะจองคนเดียวเลยจะจองคนเดียวฉันจะมาสวดคนเดียวมนมาหลายๆองค์ก็ได้ด้วยมาหลายองค์ก็มาคำเดียวกันนั่นแหละกุศลธรรมอันเก่ากันอันนี้เจ้าวัตสังขาราคือเก่านั่นแหละจะไปมนทั้งไหนกับบัดเอาไม่ยากเลยอาตมามีนามบัตรให้โอ้ยพระธุรกิจนี่บอกค่านามบัตรใช่อะไรหลวงพ่อแหลมตะกะพุงโลก็เป็นตะเปืองเขาแต่นอกบ้านทำไมอ่านสุ่ม4สุ่ม5ได้ยังไงหลวงพ่อแหลมประพัสโรหลวงพ่อแหลมพังกะโลจะบังกะโลจะม่านรูปก็ตามสบายเถอะมันว่าหลักสโลถ้างั้นแล้วนะฉันมีธุระไปที่อื่นยายฝ้ายจ้าจะเกิน3 วันนะไม่เกิน3 วันนี้ให้หายตายกำลังอดเงินไปโอ้ยหลวงตาเอ้ยอะไรก่อนที่ฉันจะตายฉันจะไม่เกิดว่ายังดอกฉันเห็นชายผ้าเหลืองอีฉันขอถึงชายผ้าเหลืองถึงสวรรค์นี่พูดอยากถึงสวรรค์ไปว้ายสบายจังเห็นแค่โอ้ยน่าเกลียดจังเลยโอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยยอดจังสิละกูจิบ่ใส่บาทจักเทื่อน่ะบาท
จะได้จะกลายเป็นหลวงแม่ ใครหรอ โอ้ยผู้ใดนี่พนักงานขายทเวลพลัสเปล่าเหรอ ข้าจะว่าพัดก็ขายอยู่หน้าประตูคุณตัวสิมาอย่างพี่ ว่าแต่ว่าคนขายทเวลพลัสเขาใส่สีชมพูเด่น มาดูขอเบังกันขอเบังกันอ๋อคุณหมอตัวนี้เมีย ฮะ สวัสดีครับคุณหมอครับ วันดีค่ะ คุณหมอครับ อะไร มาหารักษาคนไข้ขึ้นหนาบุญหนาบึ้งใช่ครับ อารมณ์บดียังมาถาม คุณหมอครับ อหย่าง คุณหมอเป็นหยังคืออารมณ์บดี หัวบ่ซ้ำเศร้าให้ ขอโทษคุณหมอ อะไร หัวคุณหมอทำงานหยังครับ เป็นตำรวจ เพิ่นไปทำงานกลางคืนมั้งครับ ไหวไปกลางคืนก็ไปคักไปแน่ปวดไปตะบาย2 โมงนะกลับขึ้นมาตี 5ออนแอร์แล่เก็ดยังกับบ่ได้เพราะท่านโดนปืนเสียว่าหาย ตำรวจก็จะปืนเสีย ไปจำกินเราให้ละมือน้ำใดคือนั่นร้านอาหารผลตัว โอ้ เฮ็ดคือกูบ่มีประโยชน์ไปย่างกูสิสีกถิ่มให้มันแล้วมันทัวอยู่ ยิงหยังอยู่นี่ สีของ เฮ้ยอย่าหาบอกตัวที่เด็ดได้ต่อไปเอาย้ายมอด เสียงแล้ว เจ้าไปยังคือหัวกระสุกกระสุยเถอะ เอาที่ว่าหัวจะไหนคนอารมณ์ดีเนาะ เป็นหยังจังอารมณ์ดีอยู่นี่ ที่ว่านี้จะได้มาเศร้าในผัวซ้ำไปแต่เศร้าหมด คุณหมอเฮ้ยย้ายมอด จ้า หัวจะทำงานหยัง ไว้เป็นตำรวจคือกันล่ะครับเมียกับผัวหมอเนี่ย เอาก็ดีตัวดิผัวตำรวจเนี่ย มันก็ดีอยู่แต่ว่าเมื่ออื่นนี่คอยจิป๋าแล้วล่ะ เอาขึ้นสิป๋า ป๋าตัวมันเล่นไผ่วัสดุครับเล่นยำได้จับแต่เมียเขาคุกเนาะหักว่ะ สิป้าเมื่อไรก็ผัวนั่น อันว่าสิป๋าเมื่ออื่นนี่แหละค่ะหมอขา เอามาพี่ ที่เอาไปหยังล่ะผัวฉันน่ะ เอามาซ้ำเศร้ากูมาขึ้นอย่างนี้ตัวบอกเฮ็ดงานยังมือเศร้านั่น โอ้ยเพิ่นบอกว่ามีเวลาซื้อๆดอกคุณหมอ เวลาหลายตัวเวลาไปเที่ยวนั่นน่ะ คุณหมอ อะไร มาหอดแล้วรักษาคนไข้เลย ก็ท่านถึงเวลา เวลาใส่อยู่นี่เวลาใดอีก กูแล้วต้องสาดขึ้นสูงยอดเสากูแล้ว เว้ยเป็นคุณหมอนี่เห็นคนไข้ต้องรักษาทันทีเพราะจะเป็นต้องเวลาใช่ปะ เออ ว่ามีอารมณ์เผ็ด ฉันยาบัตรเนี่ย โอ้ยหาย นั่นเป็นอย่างคือจังสีเป็นอย่างคือปล่อยไปแล้วเลยจังสี นี่ยัง แค่ที่เอามาไปบ้านเพื่อที่สิดูแลช่วยหมอเป็นอย่างที่ถ่าถ้าหมอแท้ ก็บังซื้อมืออยู่เนี่ย บางสมือเป็นอย่างจะกล้วยคนไข้หัวหลงหัวหลอนจังสีกินยาตามหมอสั่งป่ะนี่ฮะกินอาหารป่ะเนี่ยเป็นอย่างคือไข้หัวหลงหัวหลอนจังสี โอ้ย นั่น โอ้ย เป็นตัวอาการขึ้นสูงแล้วห้องกู้ระบาดเนี่ยฮะเป็นอย่างคือบ่แย่งช่วยกันเนี่ยเป็นอย่างคือไข้หัวหลงหัวหลอนแท้โอ้ย คุณหมอ ผมโลนไปแล้วเข้าใจว่าเนี่ย คุณหมอครับ อะไรคะ อันนี้มันคนไข้ ว่ามันคนไข้แล้วมันนี่ยังล่ะเนี่ย อันนี้คนหัวล้าน บ่เบิ่งตามาตาเลือเนาะ ขอโทษค่ะ พี่เมียคนไข้ เนี่ย ว่าดีอย่างสมองหัวเสียงแค่ใส่คน เดี๋ยวคนไข้ ว้าคน เอา ไข้ ยายังให้น้ำเกลือยี่ห้อหยังคือบ่มีประโยชน์ ก็ไม่นำเกลือช็อตบ่จัก ผู้ใดหอยจังสิผู้น้ำเกียนอ่ะ นี่ ให้บ่เป็นไปอย่างคือบ่ถาม เอาก็ว่าหอยก็หอย หอยก็หอยสั้นลงบ่แม่นสิว่างไปจังสิผู้น้ำเกียนได้บ่แม่นเครื่องสูบน้ำสิว่างใส่สิไปน้ำใสเฮ็ดไหมแม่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 เฮ็ดบ่เป็นถามได้แม่เฮ็ดไหมแม่เฮ็ดไหมแม่เฮ็ดไหมเป็นบ่เฮ็ดไหมแม่ถามได้แม่เฮ็ดเป็นบ่ โอ้ยกูจิเบิ้ง หอย ตี เป็น เอาไป บ่ อันคุณหมอ อะไร ตีนหมอเป็นหยังครับ มดแดงกัด ก็แดงครับเอา เฮ็ดไหมไม่ใช่ เป็นจังไหนเนาะคุณหมอ เนี่ยขันหอยบ่เป็นนี่สิบอกเนี่ย ครับ หอยจังสิ ครับ หาแนวมาค้ำไว้ ครับ บ่แม่นสิว่างไว้ทุบทิพตัวแดนบ่แม่นเครื่องสูบน้ำบ่ ครั แม่ บ น ครับ จำไว้ให้บ่เป็นถาม ว่าคือเป็นจังกัน ไปใส่บัตร ที่ไปมึงป่วยอยู่จังไหนจังมีแหงวิ่งหนีบัดเนี่ย อ่านะ พรุ่งนี้สลีเกมอด ฮะ เขาว่าเปลี่ยนหมอผู้ใหม่ซะ โอ้ย เข้าแล้วบ่รถอีหยังนี่รถหยังนี่เอาไปรถหยังนี่รถหยังนี่รถอีหยัง ไปเอาปืนมาไปเอาปืนมา จะเอาปืนมาเฮ็ดหยัง กูจะน้ำยิงผัวหมอมือเนี่ยพี่ยังมาทำงานตามหน้าที่ รถหยังเนี่ย รถแกคนป่วยแม่ เฮ้ยเบิ่งแล้วมันรถแกทานไปขายตัวเนี่ยเอาเนี่ยเอ๊ะอะเขา เอากูคือบ่ถือทาสกับหมอแต่เฮ้ย ไปเข้าไปหากินยาให้ผมบุ้งกูน่ะ มา
โอ้ยเนาะ ไอ้ คุณหมอ เอา ให้ เอา มา ทะเล เศร้าระบอกเศร้าไปเศร้าระบอก ใจดีไป เศร้าไปใครนั่น ว่าดีจากคุณหมอ วันดี สมซื่อๆในตัวแหละ ฉันเศร้าระบอกสิได้หนีไปเบิ้งกูไหม บ่ท่านได้เช่าหรอก ว่าถ้าได้เศร้าคือแลนหันแท้ อืม นางลง โอ้บางหันแต่มันต่อดา นางลง คุณหมอว่า แม่ให้ คุณหมอ นางลงนอนลงนี่นี่กินยาตามหมอสั่งปะเนี่ย กินครับมื้อนี้กินยาก้อนนอนหาเทื่อแล้วครับ ยังก็ กินยาก้อนนอนหาเทื่อแล้วครับ ยาก่อนนอนเขากินมื้อละเทื่อตัวได้ล่ะ มื้อนี้กินหาเทื่อแล้ว หลังจากรับประทานอาหารแรงแล้วต้องกินยาก่อนนอนเข้าใจบ่ อันนี้ กินหาเที่ยมันเป็นแนวไหนล่ะบ่บัดเนี่ย จักแล้วลุกขึ้นมายามใดสินอนก็ให้กินยามนั้นน่ะเนาะ ใส่ดูว่ามันแพ้ยาเพราะแห้งละบ่เนี่ย เอาไปสั่น บาดเป็นป้ามเป็นชุดเต็มตัวเลยบาดแพ้ยาคักบาด คุณหมอ อะไร คุณหมอมีจรรยาบรรณไหม นี่ค่ะ ทำไมเอาตีนไปตรวจน้องฉันแบบนี้ ฉันเฮ็ดจังไดก็ได้เพราะว่าคนไข้คนนี้เป็นคนไข้ของหมอ เจ้าเป็นเอื้อยแม่นบ่ เป็นเรื่อยไหม ไม่มีสิทธิ์ห้ามพูด เด้อโหตีหมอได้หมดเนาะจ้า ว่าที่ล่ะ ชายโยยาโมออกศึก ไปเอาโต๊ะมา เอามาหยัง สิตรวจให้สิดูสิฉีดยาให้ อะไรนะ ไปเอาโต๊ะมาสิตรวจสิฉีดยาให้ ใช่ใคร ใจเจ้าล่ะ อ้าว เจ้าเป็นใหญ่เขาว่า เรื่อยมัน ไปเลยไปเอามาให้น้องเดี๋ยวนี้ ผมเป็นผู้ซอยติ อยากคุย ช่วย แล้ เขา ว มันบ่อยู่ มาเด้อ ไปหยังโอโตะเกินที ว่าอยากแต่ถ้าบักย่อมบ่ถูดแท้อุ่น เอาหยังไม่บุญรักษาเย็บบาดบ่เคยรักษาจักเทื่อเด้ออันบักกูรูนี่เด้อเอานี้ไปรักษาบอกไปเคยรักษาจักคน คุณหมอ อะไร นี่ของฝากจากนรก ได้ยินข่าวว่าผัวบ่เหตุการณ์บ้าน ยมมาทูดก็เลยเอามาฝาก ถ้าแม่นคอยได้อันนี้ไปนะ อืม เดือนหนึงนี่ผมมีเวลาเฮ็ดหยังเลยเนี่ย เราจะเฮ็ดหยัง สิคุ้มถอดออกอยู่เนี่ยมันเข้าได้อยุ่มันออกยากนี่ล่ะ ไม่หยัง บ่ว่าแต่คุณหมอ อะไร ถ้ากูได้แบบนี้กูเศร้าไข่ทันทีเลย โอ้ย มันบ่แม่นแนวถึงไปเว้าเล่นกันเด็ อะไรนี่ ท่านยมมาทูลเอามาให้เบิ่งว่านี่คือบนนรกน่ะก็มีเศรษฐกิจพอเพียงคือกัน กันไงปฏิบัติเป็นเศรษฐกิจพ่อเพียงแล้ว ไม่หยังสั่น เศรษฐกิจเหลือเฟือต้นอย่างไปเอาไปไว้ โอ้ย จะไปทิมไปไกลเด้อ มันเป็นตะขี่ก่อนใหญ่แต่พวกเอ้ยจะพอทูดกันได้